ถูกไหมในเมื่อกลุ่มที่8ลูกเขาได้36อ่ะกลุ่มที่ได้9นี่ได้29ใบผลรวมของมันออกมาก็จะต้องออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นแสดงว่าปัญหาก็จะออกมารวมแล้วจะได้เท่ากับจำนวนใบอันนี้ก็กลุ่ม2กลุ่ม3เนี่ยนะครับมี8สมาชิก8เหมือนกันรวมได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้บอกให้รวมจำนวนเท่าไหร่ทั้งหมดใบนั้นทั้งหมดเท่าไหร่27ใช่ไหมคือเวลาที่ท่านเขียนเนี่ยคุณจับเวลาไม่ถึง3 นาทีท่านเสร็จแล้วอะเวลาไม่ถึง3 นาทีเวลาเขาทำงานกันจริงนะคือกิจกรรมเนี่ยเวลาเขาทำงานประชุมกลุ่มกันเขาทำกิจกรรมนี้เยอะบ่อยมากโดยเฉพาะทางธุรกิจเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันแต่การทำของเขาเนี่ยเขาใช้เวลาในการคิดเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะเขียนออกมาใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยเป็นกระดาษโพสต์อิทที่มันแปะได้เสร็จแล้วเขาก็เอาขึ้นกระดานเลยกลุ่มเดียวกันก็ไปแปะรวมกันกลุ่มเรื่องเดียวกันแปะรวมกันมันจะเห็นว่าตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยนั่นก็คือจำนวนที่เราเขียนออกมาตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่กรุ๊ปมันเลยเนี่ยเราจะหาประเด็นไม่เจอเรื่องมันจะหาประเด็นไม่เจอยกตัวอย่างเช่นการปวดหัวเวลาเรียนนอนไม่หลับรวมแล้วมันได้27นะได้รวมยังกลุ่ม3เนี่ยคือตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นปัญหาเพราะว่าพอได้ประเด็นปัญหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาประเด็นปัญหาเนี่ยนะครับเนี่ยเทคนิค KJ นะครับก็จะทำแบบท่านนั่นแหละแล้วเขาก็จะเอามาเชื่อมโยงกันว่าประเด็นที่ท่านเขียนมาเนี่ยอะไรเป็นประเด็นหลักอะไรเป็นประเด็นรองยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นผมลองสูตรความสะอาดกลุ่ม2ก็กลุ่ม1ก็มีเมื่อกี้ก็มีนะเรื่องความสะอาดมีอยู่2กลุ่มที่พูดถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็พูดถึงเรื่องของที่อยู่ที่พักอาศัยที่พักอาศัยทุกกลุ่มเลยก็เป็นปัญหาเหมือนกันดังนั้นเราก็จะเอาปัญหาต่างๆนี้มาดูว่าปัญหาไหนควรจะต้องแก้ไขก่อนเราจะดูจากตรงไหนครับสมมติมาเรียบร้อยแล้วเราจะแก้ปัญหาถามว่าท่านจะเลือกปัญหาดูยังไงดูว่าตรงไหนที่มันซ้ำมากที่สุดใช่ไหมฮะถ้าเช่น3 กลุ่มปุ๊บอะไรเหมือนกันหมดหยิบไปใช้ก่อนนะอันนี้คือลักษณะของสารสนเทศเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาภาพรวมส่วนรวมหรือสังคมหรือสิ่งที่เราอยู่เนี่ยส่วนมากเขาทำกิจกรรมนี้กันนะครับแล้วก็เขาจะเอาความคิดมันรวมกันแล้วก็ออกมาเป็นตารางมันก็จะออกมาเป็นลักษณะของแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่ามันออกเป็นแบบไหนก็คือเนี่ยเขาทำ KJ ออกมาก็จะเหมือนของท่านนี่แหละก็จะมีใบเนี่ย1 ใบก็คือใบที่ท่านเขียนนี่แหละเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามารวบรวมว่าประเด็นนั้นอะอะไรเกิดก่อนเกิดหลังมันรวบรวมดูที่ว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดอะไรบ้างอย่างนี้เราเรียกการวิเคราะห์สาเหตุนะครับเพราะการทำ KJ เนี่ยมันก็จะเป็นตัวตั้งต้นก็คือเหมือนการระดมสมองนะแต่แทนที่เราจะไปนั่งพูดคุยกันเสียเวลาก็ใช้วิธีนี้เพราะว่าจะใช้ข้อมูลอย่างเช่นของท่านทำมาไม่ถึง5 นาทีท่านได้36 ใบ29 ใบ27 ใบเยอะความคิดเห็นเยอะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะหยิบไปใช้แก้ปัญหาทำนองเดียวกันถ้าเกิดเรามีปัญหาแล้วอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาเรื่องที่ไหนเราก็ใช้ KJ นี่แหละให้เขียนกันออกมาแล้วมารวมดูที่ว่าส่วนมากคิดยังไงแล้วก็แก้ไขตามนั้นอันนี้ก็คือวิธีการที่เราใช้ KJ ออกมามันก็จะเกิดเป็นรูปแบบแล้วก็การเชื่อมโยงหลังจากทำ KJ ไปแล้วก็สร้างแผนภูมิเชื่อมโยงว่า
อะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรเป็นปัญหาอะไรเป็นสาเหตุที่แท้จริงเราก็จะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในเรื่องของการคิดและการตัดสินใจเนี่ยเราต้องแยกแยะตัวนี้ออกมาว่าวิธีการทำเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิค KJ เยอะหน่อยอย่างนี้เรียกเทคนิค KJ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาทำโครงงานของท่านเนี่ยให้ท่านใช้เทคนิค KJ เพราะว่าสมาชิกกลุ่มท่านมันอยู่คนละที่ใช่ไหมฮะพอเสาร์อาทิตย์อาจจะมาเจอครั้งหนึ่งพอหมดเสาร์อาทิตย์ก็ท่านก็ต้องมีภารกิจอื่นแทนเพราะฉะนั้นวิธีการทำง่ายสุดก็คือต่างคนต่างไปคิดมาเขียน KJ มาแล้วก็มารวมกันแล้วก็มาคิดทำกันเพราะเท่าที่เห็นว่าการทำเรื่องของ KJ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับแล้วก็เป็นการเอาสารสนเทศมารวมกันนะมันก็จะเกิดเป็นแบบนี้ส่วนก้างปลาเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับก้างปลาเขาเรียนแบบก้างปลาอันนี้คือหัวปลาอันนี้คือก้างมันก็หมายความว่าเขากำลังจะหาสาเหตุสมมุติว่าเขาจะทำอันนี้กลุ่มนี้เขาทำว่าทำไมเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วมันได้ผลการเรียนไม่ดีก็มานั่งคิดกันทุกคนก็ทำ KJ เขียนลงไปนะครับเขียน KJ มาเรียบร้อยก็สรุปประเด็นออกมากลายว่าประเด็นนี้หมด6ประเด็นมีผู้เรียนผู้สอนห้องเรียนมีเกณฑ์มีข้อสอบมีหลักสูตรอันนี้มันจะมาได้ไงมาจากไหนมาจาก KJ ที่เขียนแล้วก็สรุปประเด็นออกมาแล้วเราก็มาดูว่ามันเกิดจากตรงไหนไอ้ตรงไหนเกิดเยอะแก้ตรงนั้นก่อนตรงนี้เกิดแก้ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะเรียงลำดับการแก้ไขออกมาตัวนี้เป็นการสร้างให้เห็นว่าภาพรวมที่เกิดขึ้นของปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยบางทีเรามักจะนึกแล้วก็แก้ไขไปเลยมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะฉะนั้นเวลาแก้ไขอาจจะไม่ได้ปัญหาไม่ได้หายไปเพราะว่าเราแก้ไม่ตรงจุดและวิธีการทำในการทำงานจริงๆเนี่ยก็จะทำในลักษณะแบบนี้ก็จะเจอวิธีนี้มากที่สุดในบริษัทเอกชนโดยเฉพาะโรงงานจะเจอเยอะมากทำบ่อยมากทำกันบ่อยมากก็จะทำกันตลอดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแก้แล้วมันหายไหมมันหายเท่าไหร่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้างอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่หยิบไปใช้กันนะครับเยอะนะเป็นเครื่องมือที่เราใช้กันเยอะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการคิดเวลาจะแก้ปัญหาในส่วนมากก็จะใช้วิธีนี้เพราะคนไทยไม่ค่อยออกความเห็นนะต้องยอมรับว่าคนไทยไม่ค่อยออกความเห็นถ้าประชุมกลุ่มเมื่อไหร่คนพูดมากก็คือคนพูดมากคนเดิมประชุมกี่ครั้งคนนั้นก็พูดอยู่นั่นแหละไอ้คนไม่พูดคือไม่พูดแต่จริงแล้วในใจคิดอยู่นะในใจบางทีก็ใช่ก็โต้แย้งอยู่แต่ไม่พูดถึงแต่ถ้าใช้เป็น KJ เนี่ยไม่ต้องเขียนมาอยากเขียนอะไรเขียนอยากระบายอะไรเขียนไปเลยเขียนมันลงไปแล้วเอาไปรวมกันแล้วก็มาคุยกันที่ประชุมอย่างนี้นี่ใครว่าอะไรถูกไหมมันความคิดก็จะหลากหลายขึ้นแล้วก็ตรงความเป็นจริงมากขึ้นเทคนิคนี้ก็เยอะถามว่าเทคนิคนี้มาจากไหนก็มาจากชาวญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นคิดในเรื่องของคุณภาพเนี่ยคนญี่ปุ่นคิดหมดเลยนะถามว่าคนญี่ปุ่นคิดจากไหนจริงๆแล้วสหรัฐมาสอนอเมริกามาสอนให้หลังจากสงครามโลกไปแล้วเพราะสงครามโลกตอนนั้นญี่ปุ่นไม่เหลืออะไรแล้วไม่มีอะไรเลยอเมริกาก็มาช่วยฟื้นฟูให้เขาถึงแบบซีกันมีคอมมิชเมนต์ต่อกันคู่กันเลยคนละฝากเราอยู่กันคนละฝากเลยใช่ไหมของโลกคุมกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นเขาก็มาช่วยคิดแต่ญี่ปุ่นเนี่ยคิดลึกซึ้งกว่าก็คือเอาแล้วประยุกต์ใช้คือเขาประยุกต์ใช้จริงแล้วก็ทำจริงต่อเนื่องเขาก็เลยตอนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อทางด้านการคิดเรื่องพวกนี้แล้วก็หยิบหลักการไปใช้ต่อประยุกต์ใช้ต่อเพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องมือในการคิดเนี่ยญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยญี่ปุ่นคิดเยอะมากแล้วญี่ปุ่นก็พัฒนาปรับตัวไวนะอันนี้ต้องยอมรับเขาว่าเขาปรับตัวได้ไวมาทุกอย่างที่เกิดปัญหาเขาเยอะสุดนะอาจจะเป็นกรรมที่เขาทำมาเยอะประเทศเขาเจอหลายเรื่องบ่อยมากแต่ฟื้นตัวไวมากนะถ้าเป็นเมืองเราก็ยาวเลยนะยกตัวอย่างเช่นสมัยนู้นถ้าท่านจำได้ไม่ใช่ซึนามินะที่แผ่นดินไหวแล้วมันพังหมดเลยระบบขนส่งพังหมดสะพานลอยรถไฟฟ้าพังหมดเลยใช้ว่าพังหมดหักพังหมดเลยไม่เกิน3 ปีเขาบูรณะใหม่ใช้ดีกว่าเดิมรถไฟฟ้าของเขารถไฟฟ้าของเขาไม่ใช่เหมือนเขาทำเสร็จแล้วก็เลิกก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นสะดวกขึ้นสบายขึ้น
ไปเรื่อยๆไม่มีหยุดเลยนะตอนนี้ก็ออกมาอันใหม่แล้วเร็วสุดเพิ่งเปิดในขณะที่สึนามิคราวแรกเข้ามาเนี่ยที่เดิมก็ยังไม่เสร็จแต่เขาก็ยังพยายามปรับปรุงว่านะตอนนี้เศรษฐกิจก็ดีแล้วตอนนั้นเศรษฐกิจก็ตกตอนนี้เศรษฐกิจก็ดีคนไปเที่ยวกันตึงเลยแค่แก้ไขนิดเดียวเขาแก้ไขแค่ไม่ต้องเขียนไม่ต้องมีวีซ่าไปเลยญี่ปุ่นไปเลยนะคนไทยไม่ต้องมีวีซ่าโอ้โหเครื่องบินไม่พอฮะคนไทยก็สุดๆอะไรใหม่อะไรฟรีอะไรไม่ต้องเสียแต่ก่อนวีซ่าต้องเสียตังค์นะไปครับไปญี่ปุ่นคนไทยไปญี่ปุ่นไม่ต้องทำวีซ่าไปกันเครื่องบินเหมาลำมันไปกันไม่มีเที่ยวบินนะแล้วเดี๋ยวนี้ที่ยังไปกันเยอะมากเลยสังเกตว่ารายการทีวีอะไรส่วนมากญี่ปุ่นนั่นเลยเพราะไปเที่ยวเขาหมดแล้วเขาก็จับทุกจุดเลยนะฮะถ้าเราเข้าใจกระบวนการเขาจับทุกจุดเลยครับได้มีรายได้หมดเลยยกตัวอย่างเช่นเขาเข้าวัดเนี่ยก็จ่ายเงินนะเข้าวัดเนี่ยต้องซื้อตั๋วนะไม่ว่าคนไทยคนญี่ปุ่นซื้อเท่ากันหมด100 เยน 200 เยน 300 เยนก็แล้วแต่ต้องซื้อตั๋วเข้าไปถามว่าซื้อไปทำไมต้องจ่ายตังค์ที่จ่ายตังค์คือเอาเงินเนี่ยไปพัฒนาทำให้ที่นั้นมันดูแล้วมันเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ของเราต้องฟรีเนี่ยที่ไหนก็ได้ฟรีวัดพระแก้วคนไทยฟรีถูกไหมต่างชาติเสียตังค์นี่ถ้าเกิดเราทำให้มันเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็จะชินนะมันเคยชินเพราะฉะนั้นมันก็เลยคนไทยฟรีหมดรถเมล์ก็ฟรีอะไรก็ฟรีถ้าฟรีเราเอาหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรตรงไหนจุดไหนพัฒนาไงฮะเพราะฉะนั้นปัญหาก็เป็นลักษณะแบบแล้วก็ระเบียบวินัยของเราว่าเยอะอันนี้เราก็ต้องสอนกันนี่เล่าสู่กันฟังว่าเป็นแนวว่าญี่ปุ่นจึงเป็นตัวใหญ่สุดนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังเทียบแข่งกับจีนอยู่นะจีนก็ขยายอำนาจออกมาสหรัฐก็คงยอมไม่ได้ก็คงต้องมีอะไรเข้ามาเพื่อจะให้เกิดเสถียรภาพจริงๆแล้วไม่เกิดเสถียรภาพหรอกเขาจะได้ใช้ทรัพยากรเพราะทรัพยากรเอเชียยังมีเยอะนะยังมีเยอะมากน้ำมันยังมีเยอะแก๊สยังมีเยอะในการที่ของเราว่ายังมีแต่เอาออกไปใช้ไม่ได้ยังมีการขัดแย้งกันอยู่หลายจุดออกไม่ได้มีเยอะเขาถึงแย่งเกาะกันนะสังเกตนะจีนฟิลิปปินส์ไม่ใช่2 ประเทศเป็น5 ประเทศ6 ประเทศแยกพื้นที่ทะเลกันทำไมถึงต้องแยกตรงนั้นน้ำมันทั้งนั้นเลยครับน้ำมันกับแก๊สทั้งนั้นใครเข้าไปจองได้ก็ออกมาได้เยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ตัดตัวมันเข้าไปเราอะไรก็ได้เป็นยูเซอร์นะขอให้มานะครับตอนนี้อะไร SS iPhone เนี่ยตัวใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวซื้อดิมีแล้วมีอีกเอาอีกเปลี่ยนยอมเทิร์นฟรี3 เดือนแล้วเดือนที่4ทำไงเอาฟรีไว้ก่อนเอาฟรีไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคนไทยนี่ก็มันดูสาเหตุนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะทุกอย่างก็อันนี้เล่าสู่ฟังว่าเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคนไทยทั่วโลกคนไทยก็ยังยอมรับอยู่นะเพราะศักยภาพของคนไทยยังใช้ได้ถึงแม้จะวุ่นวายอย่างเงี้ยเรตติ้งไม่ลงนะเรื่องของเศรษฐกิจไม่เคยลงเท่าไหร่ยังสม่ำเสมอได้แม้ทั้งขนาดถนนปิดอะไรเยอะแยะหมดเลยเรตติ้งก็ยังดีเพราะอะไรเพราะเราเป็นศูนย์กลางทุกอย่างต้องผ่านประเทศไทยหมดเลยนะในภูมิภาคแต่เรื่องอื่นๆทางสังคมเราแย่ลงเลยยกตัวอย่างเช่นการศึกษานะอยู่อันดับสุดท้ายของอาเซียนนะแต่ก่อนอยู่อันดับต้นๆนะทุกอย่างไปดูงานกับเราเดี๋ยวนี้เราต้องไปดูงานกับเขาเวียดนามเราก็ต้องต่อไปเขมรแล้วอาจจะต้องไปดูงานลาวเนี่ยนะลาวนี้เราก็ไปดูแล้วเรื่องพลังงานนะเราไปดูงานเรื่องพลังงานนะลาวเพราะเรารายได้หลักก็คือการขายพลังงานให้กับไทยการขายพลังงานให้กับจีนนั้นรายได้หลักคือการทำเขื่อนทำไฟฟ้าบ้านเราไม่พอนะครับซื้อแหล่พม่าก็ซื้อครับมาเลก็ยังซื้อมานะครับลาวก็ซื้อเพราะพลังงานเราใช้เยอะมากไม่พอนะไม่พอแล้วก็สร้างไม่ได้ด้วยของเราสร้างแล้วต่อต้าน
หลายอย่างเพราะฉะนั้นก็เยอะญี่ปุ่นจีนก็ต้องการนะพลังงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็มาโคกับพม่าแล้วนี่เขาดึงจากพม่าไปหมดเยอะนะนี่ก็เป็นเรื่องของเราแต่เราเป็นยูเซอร์ไงใช้อย่างเดียวถ้าไฟดับเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะเพราะทุกอย่างใช้ไฟหมดเลยใช่ไหมทุกอย่างใช้ไฟหมดเลยท่านต้องยอมรับนะถ้าไฟดับทำงานไม่ได้ตอนนี้ทำงานไม่ได้เพราะทุกอย่างต้องใช้ไฟฟ้าหมดใช้พลังงานเพราะฉะนั้นมีการรณรงค์แต่รณรงค์ยังไงก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราใช้กันเต็มที่เมืองร้อนนะอยากจะปลูกไทยใส่สูทมันร้อนจะตายเพราะฉะนั้นสมัยก่อนคนไทยถึงถอดเสื้อนะเห็นชุดคนไทยสมัยก่อนนะมันไม่สวยนะชุดคนไทยสมัยก่อนมันถอดเสื้อหมดเพราะอะไรมันเมืองร้อนต้องยอมว่าเป็นเมืองร้อนมันจะไปปลูกไทยเขาไม่ได้ปลูกไทยของเขามันหิมะตกมันไม่ปลูกไทยก็สั่นตายขนาดปลูกไทยไม่พอต้องใส่สูทอีกเราก็เอาเข้ามาหมดเลยมันก็เลยแบบมันผิดวัฒนธรรมเนาะมันก็เลยต้องเปิดแอร์ก็ใช้พลังงานอยู่ก็เยอะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมถามว่าจะแก้ไขตัวพวกนี้ไงก็เอาพวกนี้มาช่วยกันเพราะฉะนั้นสังคมของวัดก็จะมีวิธีการพัฒนายังไงก็ต้องมาคุยกันถามว่าจะคุยแก้ไขด้วยเหตุอะไรใช้หลักการของสารสนเทศนะครับสารสนเทศเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเป็นเรื่องของข้อมูลทางคุณภาพปริมาณอะไรเนี่ยต้องหยิบมาเช็คหมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมถามท่านรู้หมดนะอย่างเช่นถามว่าเมื่อกี้จะเลือกปัญหายังไงท่านก็บอกก็ดูอันไหนที่มันซ้ำกันเยอะไหนที่มันมีมากๆแสดงว่าเนี่ยปัญหาเยอะทำก่อนถูกไหมท่านก็ทราบแต่เวลาทำงานจริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหมเวลาทำงานจริงเราคิดว่าอย่างเงี้ยทำเลยบางทีสั่งได้เลยทำเลยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ปัญหาตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการคิดต้องใช้สารสนเทศนะครับเน้นตรงนี้ด้วยว่าใช้สารสนเทศก็ต้องมีวิธีการคิดเยอะนะครับกว่าจะออกมาเป็นเรื่องพวกนี้ได้นะเยอะเคยเห็นตัวนี้ไหมครับอย่างนี้เรียก mind map ใช่ไหมภาษาไทยเรียกว่าแผนที่จิตทัศน์จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเมื่อกี้เหมือนก้างปลาครับแล้วก็วาดกันออกมาอันนี้ใช้ปฏิบัติเลยครับตั้งแต่เด็กมีบางเรียนให้เด็กเขียนกระดาษใหญ่ๆแล้วช่วยกันคิดตั้งหัวข้อเลยทำไมถึงเรียนไม่รู้เรื่องขีดมาไล่ออกมาช่วยกันเขียนช่วยอันไหนที่มันเยอะขีดเส้นหนักๆมันก็จะออกเป็นตัวนี้ออกมาถามว่าเขียนไม่ทำไมเขียนแล้วต้องไปแก้ไขนะฮะเขียนแล้วต้องไปดูว่าสาเหตุสำคัญตัวไหนบ้างหยิบไปแก้ไขต้องหยิบไปแก้ไขคือเราทำเป็นตอนแล้วก็เราก็เลิกเราไม่ได้ทำต่อเนื่องไม่ได้หยิบไปใช้ประโยชน์มันก็เลยมันจบแค่นี้คือจบแค่นี้เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยมีปัญหาคนทำก็ทำตลอดเลยตอนนี้จะเห็นว่าโรงเรียนถ้าท่านไปให้สอนเด็กตามโรงเรียนก็ตอนนี้ครูก็หายไปหมดเท่าที่ผมเช็คนะครูก็หายหมดถ้าออกได้เป็นออกคนที่อยู่นานๆเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้สอนแล้วฮะเดี๋ยวนี้ส่วนทางก็เป็นนะเท่าที่ผมถามถ้ามีโครงการearly คือออกก่อนเกษียณเนี่ยได้ออกกันเกือบหมดนะเพราะงานหลักตอนนี้ไม่ใช่สอนแล้วงานหลักก็คืองานคุณภาพมีงานอื่นเข้ามาแทรกเยอะประเมินก็มีประเมินนะอย่างอาจารย์นึงผมก็ถูกประเมินนะไม่ใช่หมายความสอนเหมือนข้าอาจารย์ครูแต่ก่อนสอนไปเงินเดือนก็ออกไปขึ้นขั้นละขั้นนี้ไม่ใช่นะมีประเมินทุก6 เดือนนะประเมินมีสอนไหมมีวิจัยไหมมีบริการที่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยสอนแค่ไม่ถึงครึ่งคะแนนนะเพราะฉะนั้นทุกคนแทนที่จะมาสอนเรียนมาเพื่อสอนหนังสือมันไม่ใช่แล้วเรียนมาเพื่อต้องมาคิดพวกเหล่านี้ด้วยวิจัยด้วยโอ้หลายอย่างนะงานเยอะเพราะฉะนั้นการสอนไม่ใช่ทำงานนั่งโต๊ะอย่างท่านส่งมาเนี่ยผมก็ต้องไปตรวจถูกไหมงานมันไม่ใช่แค่ในห้องแล้วจบมันไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าทำงานเช้าเย็นเลิกแล้วกลับไปทำอื่นไม่ใช่มันต้องขนกลับไปทำกันต่อทั้งวันไม่เลิกเพราะอะไรเพราะงานมันต้องพัฒนาคนนะมันหยุดนิ่งไม่ได้มันต้องคิดไปเรื่อยว่าฟีดแบ็กกลับมาแบบนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้นก็ครูว่างานเยอะงานหนักแต่ที่อื่นเราเงินเดือนสูงของเราเงินเดือนต่ำเงินเดือนที่เยอะรุ่นแพทย์ถูกไหม
แพทย์หรือที่แพทย์ก็ไม่อยากทำอีกถูกฟ้องเยอะสังเกตนะนักศึกษาเด็กที่เขาสอบเข้าแพทย์ในบางที่ได้ไม่เต็มจำนวนเลยซ้ำไปทางอื่นหมดเช่นวิศวะนี่มันได้เงินเยอะนะได้เงินเยอะแถมเปลี่ยนงานได้บ่อยเพราะอุตสาหกรรมเข้ามาหมดแล้วไงฮะอะไรก็เป็นอุตสาหกรรมปลูกข้าวอุตสาหกรรมหมดนะเป็นอุตสาหกรรมข้าวนะนี่เกษตรกรรมนะมันเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรเพราะทุกอย่างตอนนี้ใช้เครื่องจักรหมดถูกไหมฮะถ้าท่านลองไปดูชาวนาตอนนี้บางคนไม่เคยลงนาเลยเพราะว่าดินก็ใช้รถใช่ไหมฮะจัดแปลงเนี่ยใช้รถดำนาก็ใช้รถอีกอะรถดำนาก็มีปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องไปหยอดแล้วนะมันมีเครื่องให้ปุ๋ยอีกอะให้ปุ๋ยให้น้ำสูบน้ำหมดไม่ต้องมีกังหันวิทย์น้ำสมัยก่อนไม่มีแล้วไม่มีหมดแล้วนะเกี่ยวก็รถเกี่ยวเองครับขนจ้างขนเข้าโรงสีไม่ได้ทำอะไรหมุนเงินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยไปลงให้คนอื่นหมดเงินก็ต้องจ่ายหนี้ใช่ไหมเยอะหมดแต่ถ้าเกิดบางกลุ่มนะอันนี้ไม่ใช่ชาวนาทั้งหมดนะกลุ่มชาวนากลุ่มนึงเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของข้าวเลยนะเพราะว่าทำเองทั้งหมดครับตั้งแต่ไถควายก็ยังใช้อยู่ปุ๋ยก็ปุ๋ยเอาดินกลบทุกอย่างไม่ได้เสียเงินเลยเพราะฉะนั้นมันก็ได้เต็มนะได้เต็มเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหายังไงก็ต้องทั้งหมดทั้งระบบนะเห็นจำรถอะไรได้ไหมนี่เรื่องการคิดหมดเลยนะรถอะไรคันแรกตอนนี้บริษัทรถโวยวายหมดแล้วเพราะว่าที่จองไว้เป็นแสนคันคือเป็นแสนนะเพราะไม่สามารถจะส่งได้ก็ทิ้งใบจองดังนั้นบริษัทรถก็ไม่น่าที่จะมาต่อว่าโวยวายนะเพราะตอนแรกได้ใบจองเยอะแยะโอ้โหแข่งกัน